วัสดีครับพวกเรานักแสดงจากเลิฟซิก2024 ครับค่อนข้างดีเลยนะครับใช่สำหรับผมพอใจมากๆกับผลงานตัวเองผมแบบภูมิใจตัวเองมากและภูมิใจทุกคนนะ พี่บอยเขาแบบทำไว้แบบดีมากแล้วก็แฟนคลับเขาก็ชอบเพลงสั่นนี้มากครับมันก็แบบว่าเราก็แบบต้องทำให้แบบเพลงนี้มันแบบดีๆปังๆมากๆด้วยครับ ครั้งนี้ได้พี่บอยมาเป็นโปรดิวเซอร์ในการทำเพลงก็อย่างแรปของแอลมอนก็ได้พี่ดิวเดอะสตาร์ครับมาเป็นโค้ดในการร้องเพลงให้ทีนี้พอแต่งแรปขึ้นมาก็ไปเสนอพี่บอยว่าพี่บอยจะซื้อไหมพี่บอยก็บอกว่าลองเอามาปรับดูจนสุดท้ายก็ได้ออกมาเป็น MV เพลงสั่นที่มีท่อนแรปแบบนี้ครับก็พี่บอยก็เป็นหนึ่งในสุดยอดมากๆที่ร้องเพลงครับดนตรีมันจะแบบเข้ากับยุคสมัยแบบ2024มากขึ้นแบบมันจะมีเสียงแบบ ทำนองอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะแบบ ซิน แล้วก็มีแบบมีเพิ่มความ มีท่อนแรป ใช่ครับ ด้วย ด้วยความที่มันมีโจทย์ว่าแต่งแรปเกี่ยวกับความรักเวลาแบบอยู่ใกล้ใครสักคนแล้วใจสั่นตามเนื้อเพลงครับมันก็แบบตายแล้วมันไม่ใช่สไตล์เราด้วย มันก็ยากผมก็ไม่รู้จะแต่งไงเลย ถ้าเป็นของผมมันจะเป็นเขาเรียกที่พวกผมเรียกกันมันจะเป็นท่อนเงียบก็คือมันจะเป็นท่อนที่ดนตรีเบาอะไรเบาแล้วทีนี้ปกติผมคิดว่าผมเป็นคนที่แบบร้องไฮโน้ตถนัดกว่าแล้วผมต้องมาร้องเพลงเสียงต่ำเบาๆก็เลยรู้สึกว่ามันต้องปรับตัวค่อนข้างจะเยอะนิดนึงแล้วก็ต้องมาเป็นลายเสียงหลักในการประสานกับดีๆด้วยก็เลยต้องฝึกซ้อมเยอะนิดหน่อยครับ ผมเป็นคนแบบติดร้องแบบตัวผมอะครับซึ่งพี่เขาก็ค่อยๆปรับให้แบบว่าพี่เขาต้องการแบบเสียงพุ่งๆพี่บอยแบบบอกให้พุ่งๆผมก็อัดไลฟ์เทคอยู่ให้แบบว่าพุ่งๆแค่นั้นครับแบบ ส่วนท่อนของผมครับก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเสียงสูงมากครับก็เลยบางครั้งก็ไม่ถึงใช่เพราะว่าบวกกับตอนนั้นป่วยด้วยใช่ครับ ของผมก็จะเป็นท่อนฮุกหนึ่งครับ ตอนแรกก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ปัญหาของผมส่วนใหญ่จะเป็นท่อนจบเพลงครับเพราะมันจะเป็นเนื่องจากเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ค่อยๆแบบไต่ระดับคีย์ขึ้น สูงขึ้นเรื่อย ทำให้แบบท่อนท้ายสุดมันกลายเป็นช่วงที่แบบคีย์สูงสุดบางทีมันเลยแบบยากนิดหน่อย ของผมครับท่อนเปิดครับ คือถ้าผมเปิดไม่ดีอ่ะมันจะแบบไม่น่าฟังอ่ะผมก็เลยต้องร้องให้เปิดท่อนเปิดให้ดีครับก็เลยกดดันนิดนึงครับ ผมก็มีความยากอยู่พอสมควรเพราะว่าผมเป็นคนไม่เคยร้องเพลงเลย แล้วเพิ่งมาเรียนร้องเพลงก็แบบค่อยๆแบบพัฒนาขึ้นตอนแรกก็แบบมองว่ายากหลังๆก็เริ่มพอได้ ก็ตอนไปอัดก็มีช็อกไหมนิดนึงรู้สึกว่าตอนพี่ดิวบอกว่าทำไมตอนซ้อมดีกว่า ผมก็แบบก็จริงแต่ก็ผมก็ว่าผมทำดีที่สุดแล้วใช่ครับ ความยากคือมันต้องครูดิวบอกว่าท่อนแรปมันจะเป็นท่อนที่สนุกที่สุดในเพลงแบบมันจะเป็นท่อนที่แบบเหมือนบูสต์ขึ้นมาที่สุดอะครับแล้วร้องแต่ละทีก็คือมันต้องบูสต์มากๆซึ่งจุดเนี้ยผมแบบเป็นคน energy boost ยากอยู่แล้วแล้วพอมันเป็นท่อนที่สนุกที่สุดอะผมก็มีความกดดันถ้าเกิดแบบต้องไปโชว์อะไรอย่างนี้ ก็แรปเหมือนกันครับ เพราะว่าผมเป็นคนแบบไม่เคยร้องเพลงเลย แล้วก็แบบไม่ค่อยฟังเพลงด้วย ผมก็เลยแบบพอผมได้มาต้องแรปด้วย มันก็เลยแบบต้องยากคือคูณ2คูณ3ขึ้นไปอีกผมก็เลยรู้สึกว่ากดดันนิดหน่อย แต่ก็พยายามทำเต็มที่สุดครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมเป็นคนที่แบบร้องเพลงไม่ได้เลย ผมบล็อกเลย แต่ว่าเหมือนว่าครูดิวเขาก็แบบพยายามหาท่อนที่ผมร้องได้ ซึ่งก็คือท่อนแรปซึ่งผมว่าผมก็ทำได้เพราะว่ามันเป็นเสียงโทนผมอยู่แล้ว แค่เพิ่ม energy มาเฉยๆซึ่งผมก็เพิ่มได้อยู่ผมคิดว่าแบบผมไม่เหมาะกับการร้องเพลงตั้งแต่แรกแต่ว่า ตอนนี้ก็แบบพยายามเปิดใหม่แล้วก็แบบพยายามร้อง รู้สึกว่าผมว่าทุกคนก็น่าจะพอใจในผลงานที่ตัวเองได้ทำไว้นะครับเพราะว่ามันก็เกินคาดแล้วก็ทำได้อยู่ในมาตรฐานของพวกเรา ใช่เอาง่ายคือขนลุกครับพี่ไม่คิดว่าจะดี ที่แฟนๆบางคนแบบดูแล้วก็ร้องไห้เพราะแบบ ใช่ ๆใช่เราเองดูก็แบบ แล้วก็ยัง เราเอง เกื ดู อบ ก็ยังภูมิใจในตัวเอง ใช่เรามีเรีแอคชั่นอัดไว้ใน ใช่ TikTok ใช่ ก็ไปดูกันได้ครับ TikTok Love Sick 2024ครับเรีแอคชั่นการดู MV ครั้งแรกของพวกเราทั้ง 27 คนเลย ค่อนข้างงงครับ ก็ช็อกผสมงงๆเหมือนตอนนี้อะครับ
แล้วช่วงแรกก็ถ้าบอกกันตรงๆผมไม่รู้นะครับ แต่มีโอกาสที่หลายๆคนก็แบบหลายๆคนก็แบบอาจจะแบบไม่รู้จักเลย ใช่คือผมว่าหลายคนไม่รู้จักเลยผมเหมือนถ้าเป็นผมเนี่ยช่วงแรกคือ ถ้าแม่ไม่บอกก็แบบให้ไปแคสผมก็ไม่มา ก็เหมือนแบบไม่มีความรู้เหมือนแบบเนื่องจากอาจจะแบบเราอยู่ในช่วงนั้นเป็นแบบช่วงที่เราเด็ก แล้วก็พอมาดูอีกทีก็แบบอ๋อมันเคยมีซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้ครับ ของผมนะครับผมรู้จักเพราะว่าแม่บอกครับตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักว่าคืออะไรจนแม่ผมมาบอกว่าอ๋อตอนเด็กๆสมัยวัยรุ่นแม่เคยดู ของผมที่ประกาศว่าจะมีโปรเจกต์เลิฟซิกออกมา คือตอนนั้นคือผมไปเที่ยวอยู่แล้วพี่ทิศนะครับพี่ผู้จัดการเขามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ไอจีว่าสนใจน้องมาแคสซีรีส์กับค่ายเราครับทีนี้ผมก็ไปปรึกษากับพี่ชายปรึกษากับครอบครัวแล้วเขาบอกว่าก็น่าสนใจดีเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในโอกาสที่จะทำให้เราแบบมีการงานมีหน้าที่แล้วก็มีพื้นที่ในโลกโซเชียลมากขึ้นผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะคิดอย่างนั้นว่าโอกาสก็คงไม่ได้ยื่นมาบ่อยๆก็เลยลองรับไว้แล้วก็มาแคสที่ค่ายครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาไกลถึงจุดนี้ครับพอรู้ว่าเป็นซีรีส์เลิฟซิกผมก็เลยไปเซิร์ชชื่อแล้วพอเห็นเป็นพี่กัปตันเล่นทีนี้ก็ผมรู้จักพี่กัปตันติดตามพี่กัปตันมาตั้งแต่นายบายนายครับก็เลยสนใจแล้วก็เริ่มให้ความสนใจกับโปรเจกต์นี้มากขึ้นครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีครับเพราะว่าในสังคมปัจจุบันเรื่องค่านิยมของเรื่องทางเพศหรือว่า LGBTQ+ อย่างเงี้ยมันก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นกว่า10 ปีก่อนแล้วพวกเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่พาจุดนี้ให้มันเป็นที่ยอมรับหรือว่าเป็นค่านิยมที่ดีมากกว่าเดิมทั้งเรื่องสมรสเท่าเทียมทั้งเรื่องอะไรต่างๆครับพวกเราก็อยากเป็นสื่อกลางในการให้ความรู้หรือว่าให้ทุกคนหันมาสนใจในเรื่องทางเพศมากขึ้นครับ กดดันครับ พี่รุ่นก่อนก็คือทำไว้แบบดีมาก ใช่ ทำให้แบบว่ากระแสวายมันเริ่มบูมขึ้นนะครับ บูมเลยแหละ เริ่มบู แล้ว ม ก็รู้สึกว่าแบบกดดันตัวเองพอสมควรแบบอยากให้แบบในมองเวอร์ชันผมมากกว่าแบบไม่อยากไปกดดันตัวเองอะไรขนาดนั้นเพราะว่า ทำการบ้านมา รู้ ห สึ ลาก ย กดดัน อย่าง ตัวเองแล้วแบบมันทำงานยากแค่กดดันตัวเองนะครับ เพราะว่ามันมีความเครียดมันจะแบบเล่นแต่ละซีนมันยากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าครั้งแรกเลย เรามีเรียนเวิร์กช็อปการแสดงกันเนาะแล้วก็ตอนแรก ๆ เราก็รู้สึกแบบการแสดงมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่แบบพอเรียนรู้ไปแล้วก็แบบเราก็เรียนรู้กันมาหลายอย่างอยู่เรื่องการแสดง ที่ผมรู้สึกคือแบบทำไมมันยากจัง คือตอนแรกผมไปเรียนปุ๊บก็อ๋ออย่างนี้เลยเหรอครับ คือแบบผมก็แบบช็อกๆอยู่ว่าโอ้มันทำไมมันเยอะจังเลยรายละเอียดที่ต้องจำอะไร คือแบบตอนคิดอะมันง่าย แต่ว่าตอนเล่นจริงมันแบบยาก ตอนแรกคือเราไม่รู้จักกันเลยแบบไม่ค่อยสนิทเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกแล้วมาเรียนการแสดงร่วมกันมันก็จะมีการเขินๆเก่งๆกันหน่อยเพราะว่า ใช่ ยังไม่ได้สนิทกันมากพอแต่หลังๆก็สนิทแล้วก็พอเข้ากันมากขึ้น พอสนิทกันเกินไปก็ลำบากผู้กำกับแล้วก็ลำบากครูแล้ว สำหรับผมนะ นี่เหรอคู่ผม คือไม่ได้แบบเรื่องหน้าตาอะไรนะคือแบบตอนแรกเห็นว่าไม่ค่อยชอบอะ แต่ว่าไปมาก็แบบก็นิสัยดีนี่หว่าก็เป็นพี่ชายของคนหนึ่ง ถ้าเป็น first impression แรกของโปรเกสก็น่าจะเป็นแบบ ตอนนั้นเขายังมีผมอยู่อะครับ ตั้งแต่แอป ปัดเป๋ แล้วทีเนี้ยผมก็ลองแลก IG กันทีนี้พอเปิดส่องดู เอ๊ะ คุ้นๆ เพราะผมเคยส่องมาแล้ว แล้วผมว่าคนนี้แหละผมตอนนั้นผมคิดในใจว่า เคยส่องมาแล้วแบบหล่อดีอะไรเงี้ย พอเจอตัวจริงก็เล่นคู่กันเหรอ มองดูแบบเจอตัวจริงแบบคิดไม่เหมือนในรูป ตอนแรกที่เจอมันเลยนะครับ ก็รู้สึกงงครับ เพราะมันไม่คุยกับผม เพราะว่ามันเป็น introvert ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าผมจะคุยกับมันยังไงดี มันไม่พูดเลยอะพี่ อาจจะพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจอะไรอย่างเงี้ย วันแรกนะครับ ไม่ค่อยได้คุยกันเลยพี่ เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ มันก็ไม่คุย ผมก็ไม่คุยกับมัน ก็เลยแบบไม่ได้คุยกันเลย คุยนะ ตอนพัทยา ไม่พี่แต่วันแรกอะผมได้นอนห้องเดียวกัน แต่แบบแทบจะไม่ได้คุยกันเลย แบบได้นอนห้องเดียวกันแต่ไม่คุยกันเลย ผมเหมือนเพิ่งเห็นมันตอนแบบท้ายๆก่อนไปพัทยาผมก็เห็นว่าแบบมันอยู่ดีๆมันก็มามองหน้าผมอะมันมีปัญหาอะไรแล้วผมก็ไม่แล้วผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคู่ผมตอนไปพัทยาเหมือนว่าแบบ
เขาให้นอนห้องเดียวกันแล้วแบบผมสุ่มได้มันพอดี แล้วก็รู้ทีหลังว่ามันเป็นคู่ผมก็ตกใจนิดนึง อืม แค่ตกใจกูช็อกเลย ก็ first impression ครั้งแรกที่เข้ามาก็น่าจะเป็นตอนที่ประกาศผล casting กันหมดแล้ว แล้วก็รู้ไลฟ์อัพไฟนอลของนักแสดงทั้งหมดแล้ว ตอนเข้ามาครั้งแรกแล้วมารวมผลแล้วก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องโปรเจกต์คนแรกที่แบบ first impression แล้วผมตกใจจริงๆคือโตโต้ตอนที่ผู้จัดการบอกว่าน้องเขาอายุ 13 คือผมแบบฮะแบบโตเร็วมากตอน 13 ผมยังทำอะไรอยู่แบบน้องหล่อมากตอนนั้นคือผมตกใจจริงๆว่าเด็กสุดคือ 13 จริงๆเหรอแบบแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากวันแรกมากเลยครับ ของผมก็คือ ผมเข้ามาตอนหลังครับ แบบว่าตอนที่แบบเขาแคสกันไปอยู่กันมากี่เดือนแล้ว3-4 เดือนแล้วอะ คือน่าจะเวิร์กช็อปหลัง ใช่แล้วคือผมเข้ามาผมก็แบบว่าเขาก็สนิทกันแล้ว ผมก็ช่วงแรกๆผมก็เก็บทรงอยู่ครับ แบบว่าทำตัว ทำตัวเหมือนเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนดีครับ จริงๆก็คือเป็นคนดีนะครับ แต่ว่าแค่ดีร้อยลงหน่อยคนแรกที่คุยก็น่าจะเป็นแอลมอนครับเพราะว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วคือ เราไม่เคยเจอกันเลย เราไม่เคยเจอกัน แต่น้องก็แบบว่าพาไปแบบรู้จักเพื่อนๆก็ทำให้ผมรู้จักทุกคนมากขึ้นครับ ครับก็ตอนแรกที่ผมเข้ามาครับก็ปกติเป็นคนทักใครไม่ค่อยเก่งครับ ก็เงียบๆค่อนข้างเงียบเลยใช่ไม่กล้าคุยกับใคร ก็พักหลังนี้ก็เริ่มรั่วครับ เริ่มหลุดสตรีไปหน่อย ผมก็เข้ามาครั้งแรกก็ ไม่ค่อยได้คุยกับใครเท่าไหร่อะก็ส่วนใหญ่เข้ามาก็แบบเหมือนกับแบบเข้ามาทำงาน แล้วก็กลับบ้านไม่ค่อยทำความรู้จักใคร ส่วนใหญ่ก็จะแยกๆเหมือนเขาทำอะไรกันผมก็จะแบบแยกๆไป ไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่ ดูนิสัยแย่ใช่ก็แย่ ตอนนี้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็ดีขึ้นนิดหน่อยใช่ก็แบบเริ่มแบบสนทนากับเพื่อนๆ first impression กับคนผมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่อะส่วนใหญ่ก็คนจะเข้าหาผมมากกว่าแล้วผมก็จะหนีไม่ค่อยยุ่งกับใครครับผม สำหรับ first impression ของผมนะครับ ผมให้เป็นพี่แอลมอนนะครับ คือผมจำพี่แอลมอนเป็นพี่หัวฟูนะครับ คือพี่แอลมอนหัวฟูมากตอนแรกอะผมก็จำพี่แอลมอนได้คือว่าเวิร์กช็อปวันแรกๆมีพี่แท็กที่ผมจำได้มีพี่แท็กผมพี่แอลมอนกับพี่โปรแกรมแล้วมีพี่เอ็นเจ มีพี่กิจด้วย พี่กิจแต่ผมจำพี่กิจไม่ได้ตอนนั้นก็เขาให้ทำท่าทุกอย่างอะ ใช่โต้ทำท่านี้จำได้ แล้วพี่โบทำท่าอะไรนะ อะไรอะไอ้นี่ปะ พี่จำไม่ได้แล้วอะนานมากเลยตอนนั้นอะ เฮ้ยจำ นานมากเลย แท็กได้นะแท็กมาท่านี้ ที่แท็ก อ๋อแล้วทำอะไรผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งด้วยใช่ ผมก็เป็นคนที่เกือบโตที่สุดในกลุ่มนะแต่เหมือนแบบถ้าเจอกันครั้งแรกผมจำได้ผมไหว้ทุกคนเลยแล้วก็ทุกคนก็คิดว่าผมเป็นน้องด้วย ก็เอ็นเจเนี่ยไหว้คนแรกเลยแล้วก็เอ้ยสวัสดีครับอ๋อสวัสดีน้องอ้าวก็โอเคว่าเอ้ยว่าเราน่าจะเด็กสุด ตอนก่อนที่เราจะพอรับมือเนี่ยผมว่าพวกเราก็แบบต้องทำอย่างเต็มที่อย่างมากที่สุด ใช่ครับ เพื่อให้มันแบบออกมาดีที่สุด เท่าที่พวกเราจะทำได้ แล้วก็ที่เหลือเราก็ต้องแบบรอว่าฟีดแบ็กที่จะกลับมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไป ก็เคยคุยกันตลอดว่าพองานออกไปแล้วผลที่ตอบกลับมาในเรื่องคอมเมนต์หรือว่าเรื่องฟีดแบ็กจะเป็นแบบโพสิทีฟหรือว่าเนกาทีฟยังไงเราก็ต้องมองเรื่องให้ดีที่สุดว่าเราทำเต็มที่แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับซีซั่นแรกอยู่แล้วครับเราอยากมองว่าซีซั่นแรกคืออินสปิเรชันในการกำเนิดเลิฟซิกพวกเราก็เลยมายืนจุดนี้เพราะว่ามีซีซั่นแรกครับเราไม่ได้จะทำให้ดีกว่าหรือว่าเอามาเปรียบเทียบกันแต่ว่าอันนี้คือซีซั่น2ครับมันไม่ใช่ซีซั่นแรกก็เราก็จะทำ เป็นแบบ ในแบบของเรา แบบที่สอง ในฉบับของเรา แบบที่สองใช่ ในมีความเป็นเรามากขึ้น แต่ผมก็เข้าใจว่ามันต้องมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอยู่แล้วแน่นอน1,000,000%ของผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็ชอบก็ชอบก็ไม่เป็นไรผมก็เป็นตัวของผมเหมือนเดิม เรา นะ ก็แบบรอขอบคุณคนที่สนับสนุนเราอยู่เสมอ ใช่ ล่าสุดนะครับ เราเพิ่งปล่อย MV เพลงสั่นกันไป สามารถไปดูได้ที่ช่องทาง YouTube ของ TF51 เลยนะครับ ใช่ แล้วก็รอติดตามซีรีส์ Love Sick 2024 ได้ในเร็วๆนี้นะครับผมทางช่อง YouTube Tier 51ครับ แล้วผมก็underscore 4 ตัวแล้วก็โปรเกรสแล้วก็ underscore 4 ตัว ยาวแน่เลย ของผม Almond Baby Big Boy ครับ ผมอารุณรัตนากุลครับ ของผมเชนจุด TNP ครับ ครับผมก็เฟรนลี่แฟร์ทุกช่องทางนะครับ ครับ ผม LUC K 10 ตัวครับ แล้วก็26 ครับ ทุกช่องทางครับ
ของผมก็แท็กทนแล้วก็เดอร์สกอร์ครับ ผม KRMJTC ครับ ผมโตโต้ไทยวัฒน์ทุกช่องทางครับ ขอบคุณครับ